สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องหยกโมบายค่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Samsung A04s ค่ะตัวเครื่อง 5G นะคะหน้าจอแตกแบบนี้เลยรุ่นนี้หน้าจอจะใส่ได้กับ Samsung A13 เนาะตัว 5G เดี๋ยวดูจอก่อนนี่ค่ะ A13 แล้วก็ A04s นะคะใส่ด้วยกันต้องเช็คดีๆนะคะเวลาเปลี่ยนตัว A04 เนี่ยมันจะมี2รุ่นนะคะมี04ธรรมดากับ 04s เนาะส่วนตัวที่หยกจะเปลี่ยนนี่คือเป็นตัว 04s นะคะการติดก็ตามนี้เลยตามตัวนี้หน้าจอเวลาเปลี่ยนก็คือเหมือนกับพวก Samsung A12 นะคะเอาถาดซิมออกก่อนค่ะตัวนี้ก็คือล็อกมันจะแน่นล็อกมันจะแข็งหน่อยเนาะนี่ค่ะดูเผินๆเหมือนว่าผ่าฝาหลังแต่ไม่ใช่นะต้องแงะฝาอย่างนี้นะเพราะฝาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เนาะนี่ค่ะอันนี้ก็คือเครื่องตกมาจอแตกนะคะมุมนี้บุบไปเลยแล้วก็มุมนี้หัวท้ายเลยนะคะตัวแพรจอ04กับ 04s เนี่ยไม่เหมือนกันนะถ้า04ธรรมดาแพรมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนพวก A03 อะค่ะ A03 A02s นะแพรมันจะคล้ายๆกันส่วนตัวนี้ก็คือใส่กับเขาไม่ได้นะจะใส่ได้กับ Samsung A13 ค่ะล็อกแข็งมากๆเลยตัวนี้เวลาใส่ก็คือติดกาวก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าล็อกมันแข็งขนาดนี้เวลาเราบีบฝาหลังลงเนี่ยน้ำหนักมือเราบีบจอแน่ๆเนาะเราก็เลยต้องเวลาประกอบเนี่ยให้ใส่ฝาหลังให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยติดกาวนะคะอ้าวที่ล็อกหลุดนี่นะคะอันนี้ต้องถอดน็อตออกก่อนที่จริงแพรมันไม่ได้หลุดออกมาแบบนี้นะเมื่อกี้หยกง้างเยอะเกินไปมันปุ่มมันก็เลยหลุดออกมาเนาะแต่ว่าไม่ได้ขาดนะแค่มันหลุดเฉยๆเนาะเดี๋ยวเอาน็อตออกก่อนค่ะจะได้ประกอบปุ่มให้เป็นเหมือนเดิมตัวเลนน่าจะได้เอาเลนออกเนี่ยค่ะเพราะว่าตัวตำแหน่งที่ล็อกแพรปุ่มอยู่ใต้เลนเนาะเลยต้องเอาเลนออกก่อนอันนี้เราจะประกอบปุ่มเข้าไปเหมือนเดิมที่จริงปุ่มเราจะไม่ได้ถอดอย่างนี้คือเราต้องถอดตัวเลนนั้นออกก่อนนะคะถึงจะเอาปุ่มออกได้แต่อันนี้ก็คือมันหลุดออกมาก่อนก็เลยต้องถอดทีหลังนะคะใส่ให้เข้าที่เพราะว่าแพรพวกนี้เวลามันพับไม่ถูกมุมอ่ะมันจะหักง่ายนะคะแพรพวกนี้มันเป็นปุ่มกดด้วยแล้วก็ตัวสแกนด้วยนะคะมันก็เลยเป็นตัวเดียวกันนี่ค่ะประกอบปุ่มไว้เรียบร้อยแล้วตัวเลนนะคะอันนี้ตัวแบตเตอรี่นะคะเวลาเป็นแพรแบบนี้เป็นแบตแบบนี้อย่าลืมนะคะก่อนที่จะประกอบเครื่องก่อนที่จะใส่จอใหม่ให้ถอดออกด้วยนะคะมีลูกค้าหลายคนเลยที่ซื้อจอไปเปลี่ยนเองหรือว่าสั่งจากที่อื่นมาเปลี่ยนจอไม่ติดเนาะเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนจอแต่ว่าไม่ได้ถอดแบตนะคะเห็นว่าตำแหน่งมันไม่ได้พ่วงกันก็เลยไม่ได้ถอดคือตัวเครื่องถ้ามันยังติดอยู่ก็ต้องการถอดตัดไฟออกให้เรียบร้อยนะคะไม่ใช่ต้องถอดนะคะไม่ใช่ต้องถอดให้เรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวจะเป่าเอาจอออกนิดนึงค่ะเป่าเสร็จแล้วตำแหน่งที่แตกนี่เราก็เก็บออกได้เลยเนาะนี่ค่ะอันนี้มันแตกเละอยู่แล้วเรางัดออกได้เลยค่ะนี่นะคะแพรจอก็จะเหมือนกับพวก Samsung A12 เลยทีนี้พวกเศษกระจกที่แตกตรงนี้ไล่เก็บออกให้หมดนะคะ
เอาเศษกระจกออกแล้วก็ขัดให้ดีเนาะเผื่อมีเศษตกค้างนี้เราก็มาเทสจอใหม่ดูว่าสีจอเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นจอแท้เนาะจอแท้ร้านส่งนะไม่ใช่จอแท้ศูนย์นะคะนี่ค่ะอันนี้ประกบลงไปก่อนลองเทสดูว่าสีจอเป็นยังไงใต้จอติดกันช็อตกันความร้อนหรือเปล่านะคะโอเคติดเรียบร้อยอันนี้แพรตัวนี้จะเป็นแพรชาร์จด้วยนะคะที่พ่วงมากับจอโอเคแพรชาร์จใส่ให้แน่นนะคะถ้าใส่ไม่แน่นนี่มีสิทธิ์ชาร์จไม่ได้นะคะโอ้ยนิดมือแพรชาร์จแพรจอใส่ให้สนิทเลยทีนี้เราก็จะเปิดไม่ได้เนี่ยเพราะว่าปุ่มอยู่ที่ฝาหลังนะคะเอาปุ่มมาเปิดหน่อยสิประกบปุ่มเข้าไปก่อนนะเอาแค่พอเปิดได้พอโอเคภาพติดแล้วนี่ค่ะมาเทสดูสิว่าจอแท้เสือป่านี่สีสวยหรือเปล่าเนาะดูสิว่าใช้เวลาบูตนานแค่ไหนบูตนานหรือเครื่องค้างเนาะเพราะว่ามันก็แยกไม่ออกว่าจอมันมามันก็มองไม่เห็นอะไรเลยจอเก่าเขาโอเคมาแล้วนึกว่าจะไม่บูตซะแล้วเดี๋ยวรอดูสีจอข้างในเนาะว่าเป็นยังไงสีจอสวยอยู่นะไม่ขี้เหร่นะโอ้เครื่องติดรายเดือนลองไม่ได้อีกแล้วแต่สีจอโอเคอยู่ค่ะเดี๋ยวเราจะประกอบเลยนะคะเพราะว่ามันเทสไม่ได้มันต้องใส่ซิมเขาเนาะเพราะว่าเครื่องมันเป็นเครื่องรายเดือนพอเราเทสว่าเครื่องติดเรียบร้อยแล้วจอโอเคใช้งานได้แล้วก็จะมาติดกาวไม่ใช่ติดกาวใส่น็อตเลยนะคะจะข้ามขั้นแล้วอันนี้คือใส่น็อตให้เรียบร้อยก่อนแล้วหยกจะติดกาวทีหลังเนาะเพราะว่าล็อกฝาหลังล็อกมันแข็งล็อกมันใหญ่เพราะว่าไม่งั้นเราจะบีบน้ำหนักมือมันไม่ได้เต็มที่นี่ค่ะจัดการใส่น็อตให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะใส่เลนได้เราต้องใส่ฝาหลังก่อนนะคะเพราะว่าตัวที่ล็อกปุ่มปิดเปิดอยู่ที่ฝาหลังนะต้องใส่นี่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาใส่เลนเนี่ยค่ะเลนก็ต้องบีบล็อกให้ดีนะคะ
แอบอยู่ตัวหนึ่งเหมือนปุ่มเขาจะหลุดง่ายนะใส่ปุ่มให้เรียบร้อยก่อนโอเคนี่นะคะปุ่มก็จะอยู่แบบนี้เสร็จแล้วเราก็มาประกบหัวก่อนเพราะว่าล็อกฝาหลังบนหัวเนี่ยแข็งมากเลยถ้าเราใส่จอก่อนเราจะบีบไม่ได้เลยนะเพราะมันแข็งฟังเสียงล็อกเนี่ย คือถ้าแบบใส่จอแล้วเนี่ยไม่รู้จะบีบยังไงเลยเนี่ยค่ะเลยต้องแยกออกแบบนี้จะได้บีบเต็มที่ได้เลยเนาะมาเทสดูว่ามีมุมไหนไม่ลงนะคะโอเคลงเสร็จเรียบร้อยค่ะทีนี้เราก็ติดกาวแบบนี้สุดท้ายนะคะจะได้เทสได้เต็มที่เลยก่อนที่จะติดกาวลองเทสจออีกทีนึงสิสัมผัสได้หรือเปล่ามันต้องปิดแล้วเปิดใหม่ทีนึงนะเพราะเมื่อกี้เราใส่ซิมเข้าไปแล้วนี่ค่ะต้องใส่ซิมเขามันถึงจะเข้าหน้าหลักได้จะลวนนิดนึงเพราะว่ากดไปหลายรอบแล้วกดไวไปนิดนึงเนาะระบบประมวลผลไม่ทันโอเคนี่นะคะเทสได้แล้วก็ใส่กาวเลยนะคะทีนี้ง้างขึ้นมาก่อนค่ะกาวก็ใส่ตามร่องโอเคใส่กาวเสร็จแล้วก็ประกบลงได้เลยค่ะแค่นี้เราก็รัดหนังยางไว้ก่อนเนาะรอให้กาวมันแห้งก่อนค่อยเอาหนังยางออกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเปลี่ยนหน้าจอ Samsung A04s นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ช่องทาง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ